วยอ่ะพระบาทไปเลย ภูไฟเงินค่ะ ทำไปกันที่ว่ามันอยู่ในพระบาทมันไม่ตามเลย ส่วนที่ฝั่งไทยนะคะภูไฟเงิน มันทำแบบไม่น้ำมันจะต้องแล้ว แกงคุ้นคู ใช้แก่งคูแต่บ้านน้อยต้องแก่งคูเนี่ยทำให้มันจะมีการ ตรงเนี้ยค่ะอันเนี้ย รีสอร์ทที่รถกินที่รถกินจะมีรีสอร์ทบ้านเป็นหลังถ้ามันเต็มจะมีที่อันนี้คือฝั่งลาวนะคะ อันนี้ฝั่งไทยค่ะ นี่เป็นโฮมสเตย์โรงแรมริมฝั่งโขงถนนคนเดินเชียงคานนะคะ เ